น่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 42 ได้จัดชุดปฏิบัติการจรยุทธ์จำนวน 29 ชุดปฏิบัติการโดยแบ่งพื้นที่รับผิดชอบออกเป็น 3 อำเภอคืออำเภอปานาเระอำเภอย่อริ่งและอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีปฏิบัติภารกิจตามนโยบายของผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 เพื่อควบคุมพื้นที่ให้ปลอดเหตุประชาชนปลอดภัยรวมทั้งการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่โดยปฏิบัติการเชิงรุกลาดตระเวนจรยุทธ์พิสูจน์ทราบแหล่งหลบซ่อนพักพิงจำกัดเสรีการปฏิบัติของกลุ่มคนร้ายรวมทั้งการเข้าพบปะกับประชาชนในหมู่บ้านเพื่อแจ้งเตือนข่าวสารหนึ่งในชุดปฏิบัติการที่ถือว่ามีความสำคัญและได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากประชาชนในพื้นที่ก็คือชุดปฏิบัติการจรยุทธ์ของกองร้อยทหารพรานที่ 4202 โดยมี10 ตรีอัมพลคงเมืองเป็นหัวหน้าชุดซึ่งรับผิดชอบในพื้นที่บ้านบูดีตำบลแหลมโพอำเภอย่อริ่งจังหวัดปัตตานีพันโทถนอมพงษ์เรืองจันทร์รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 42 ได้ลงพื้นที่พบปะพูดคุยกับชุดปฏิบัติการจรยุทธ์ตรวจเยี่ยมแนะนำติดตามการปฏิบัติภารกิจของกำลังพลจึงได้ทราบว่าชุดปฏิบัติการจรยุทธ์ชุดนี้ได้เข้าถึงมวลชนในพื้นที่เป็นอย่างดีจนชาวบ้านไม่อยากให้ไปปฏิบัติงานที่อื่นอยากให้ช่วยดูแลความปลอดภัยช่วยแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านโดยเฉพาะปัญหาเรื่องยาเสพติดของบุตรหลานปัญหาการลักเล็กขโมยน้อยในพื้นที่จึงอยากให้อยู่ด้วยกันไปนานๆเราลองไปฟังความรู้สึกของพี่น้องประชาชนในพื้นที่กันดูนะคะวันนี้อยากถามความรู้สึกกันว่ารู้สึกยังไงบ้างที่มีทหารชุดนี้ได้มาอยู่ตรงนี้ความรู้สึกว่าเราภูมิใจมีเจ้าหน้าที่อยู่ในหมู่บ้านเวลาเกิดมีเรื่องอะไรวันนึงเราหาไปหาหวังพึ่งเจ้าหน้าที่ถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่วันนั้นก็ไปเลยหาไม่เจอเราอันนี้คือในกรณีที่รถกะเองเลยรถหายก็บอกรถหายเจ้าหน้าที่ช่วยติดต่อให้ถ้าเราไปติดต่อมันช้าขับรถก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นอะไรอำนวยความสะดวกให้ทุกเรื่องดีเลยแค่คืนเดียวได้เลยแต่เมื่อก่อนเนี่ยเล่นยาหนังสือก็ไม่เรียนแต่พอบอกทีนี้ไปก็กลับมาเรียนหนังสือเลิกเล่นยาสบายใจเลยเมื่อวานก็ดูแกคุยกับแกไม่เล่นแล้วถ้าซื้ออะไรนี่โดนเลยโดนให้คนนี้จัดการเดี๋ยวให้คนนี้ไปจัดการจริงๆนะก็มีแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์นี่เลยอยู่ที่ลูกสาวอยู่ลูกสาวada bangคนที่เราไปบินคุณมาคนนี้takut เกรงใจก็คนแก่ๆนี่เขาก็อยากจะให้ทหารนั้นอยู่เพราะว่าเขาจะได้เกรงใจแล้วก็จะได้แบบมันอุ่นใจความปลอดภัยได้ก็อุ่นใจได้คืออุ่นใจทหารอยู่ก็อุ่นใจเพราะพอมีแล้วจะเห็นได้ว่าเป็นความรู้สึกที่สะท้อนออกมาจากใจของพี่น้องประชาชนที่มีต่อเจ้าหน้าที่ทหารชุดปฏิบัติการจรยุทธ์บ้านบูดีจากที่เคยต่อต้านเจ้าหน้าที่ปัจจุบันได้กลายเป็นมิตรภาพความรักความผูกพันที่ดีต่อกันการได้รับความไว้วางใจความเชื่อมั่นจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ถือเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจและเป็นแรงผลักดันในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มขีดความสามารถต่อไปหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 42 ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกคนและเราจะยึดมั่นปฏิบัติตามนโยบายการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ด้วยการทำให้พื้นที่ปลอดเหตุประชาชนปลอดภัยและร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดค่ะ